วายมากปึ๊บมาดูเงินกันดีกว่าฟรีสปินจัดไป 1,432 บาทคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกไม่ได้มีเจตนาโฆษณาหรือเชิญชวนเด็กๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะเฮ้ยดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสวัสดีครับพบกับน้าแมวซาเวตนะครับวันนี้เรามาเล่นเกม PG ที่ชื่อว่า Bikini Paradise นั่นเอง Bikini Paradise นะจ๊ะเรามาเข้าสู่ตัวเกมกันนะครับแต่คำเตือนนะครับเด็กอายุไม่ถึง 18 ปีควรปิดไปเลยนะไม่ควรเข้ามาดูนะครับวันนี้น้าแมวเอาเงินเข้ามา 10,000 บาทนะครับเราไปดูตัวจ่ายกันนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างตัวจ่ายนะครับก็จะเป็น10เป็น J เป็น Q เป็น K นะครับเป็น A แล้วก็จะเป็นเครื่องแต่งกายนะครับก็จะเป็นผ้าเป็นปลาดาวเป็นแว่นแล้วก็เป็นค็อกเทลแล้วก็เป็นเซิร์ฟบอร์ดนะครับแล้วก็เป็นสเก็ตเตอร์นะจ๊ะแต่ที่อยากได้จริงๆเนี่ยเป็นตัวผู้หญิงผิวค้ำนะครับมันจะแจกหนักนะตัวนั้นแตกหนักมากโอเคเราไปเล่นเบ็ด30 ทีกันดีกว่าโอเคคิวมาครับอุ้ยสเก็ตเตอร์นี่3 ทีสเก็ตเตอร์มาหูดวงอย่างดีเมื่อวานปั่น100เลยครับไม่เข้าเลยนะครับเนี่ย3 ทีสเก็ตเตอร์มาเลยครับยอดเลยนะจ๊ะนี่3 วายครับโอ้ยดอกนี้ดอกเดียวปล่อยไหลดูเงินไหลเลยครับอย่างที่บอกนะครับตามน้ำแมวมาที่ลิงก์นี้นะไม่ผ่านเอเจนต์น้ำแมวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับมันจะแตกง่ายนะเพราะว่าถ้ามีเอเจนต์แล้วจะดูดเปอร์เซ็นต์ทำให้แตกยากนี่ไงเงินไหลไม่พักเลย1,008 บาทนี่คือฟิล์มรอบแรกเหลืออีก6 ทีนะไปเลยปึ๊บวายมาครับนี่ไงคูณ 2นี่ไงแต่อยากได้ผู้หญิงผิวดำนะแต่ว่านี่ไงมาแล้วไงแตกในตัวเดียวนะครับน่าเสียดายแต่ก็ได้อยู่นะนี่อยู่ดอกนี้ได้อยู่ถูกแค่ฟรีสปินก็อิ่มแล้วนะจริงๆแค่ฟรีสปินผมว่าอิ่มมากแล้วนะครับเนี่ยโอเคครั้งสุดท้ายครับไหวมากปึ๊บมาดูเงินกันดีกว่าฟรีสปินจัดไป 1,432 บาทโอ้โหดอกนี้แตกดูดิแตกไม่พักเลยครับรอบนี้888 บาทตามน้ำแมวมาได้นะครับน้ำแมวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะโอ้ยดูดี 1,344แล้วของแท้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วน้ำแมวมีช่องทางใหม่คือ Twitter นะยังไงติดตามกันมาด้วยนะครับฝากเพื่อนๆติดตาม Facebook ที่น้ำแมวซาเวตหรือว่า Arncast ซาเวตนะครับหรือจะเป็น YouTube ที่ช่องน้ำแมวซาเวตนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้ำแมวด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ